สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักของช่องมัตตคาฝีมือแม่ทุกท่านนะคะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาถักเสื้อเกาะอกแบบครึ่งตัวกันนะคะแล้วก็จะมีเสริมฟองน้ำด้วยนะคะค่ะอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับวันนี้นะคะก็จะมีไหมพรมนะคะ4พายนะคะเบอร์20/4นะคะ1ม้วนนะคะแล้วก็ฟองน้ำตามคัพของเพื่อนๆที่ต้องการเลยนะคะแล้วก็เข็มโคเชนะคะวันนี้ผู้ใช้ของทิวลิปเบอร์3/0เช่นเคยค่ะแล้วก็กรรไกรนะคะแล้วก็จะมีเข็มสำหรับร้อยเย็บปลายไหมด้วยนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะรบกวนเพื่อนๆนะคะกดติดตามนะคะกด Subscribe กดกระดิ่งนะคะกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์สร้างสรรค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะคะได้ทำผลงานในคลิปถัดไปด้วยนะคะเรามาเริ่มต้นกันเลยค่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มต้นนะคะถักกันที่ส่วนที่1ก่อนนะคะจะเป็นขั้นตอนของการถักเต้านะคะซึ่งเราจะถักตรงยอดของเต้าก่อนนะคะจะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะแล้วก็ยอดของเต้าจะอยู่แบบนี้นะคะตามขนาดนะคะวันนี้จะสาธิตในไซส์ M นะคะเราก็จะเริ่มต้นด้วยโซ่20ค่ะหากเพื่อนๆต้องการขนาดในไซส์ L นะคะเราก็ถักโซ่ไปนะคะประมาณ23โซ่นะคะจะได้ความยาวประมาณ 3.5 นิ้วนะคะแล้วก็ XL ค่ะก็ใช้โซ่ประมาณ26โซ่นะคะประมาณ4นิ้วนะคะให้เพื่อนๆวัดขนาดความยาวของโซ่ที่เราเริ่มต้นเป็นนิ้วนะคะส่วนไซส์ M อะค่ะก็20โซ่ก็จะอยู่ที่3นิ้วนะคะค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยค่ะค่ะไซส์ M นะคะเราจะเริ่มต้นด้วยโซ่20นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20ค่ะเราก็ลองวัดดูนะคะว่ายาวประมาณนี้นะคะ3นิ้วขนาดของโซ่นะคะเวลาถักเสร็จแล้ว20โซ่มันจะไม่ถึง3นิ้วนะคะแต่ว่าเวลาเราขึ้นแถวที่1 2 3ขึ้นไปเงี้ยมันก็จะได้3นิ้วของมันเองนะคะเรามาต่อในแถวที่1กันเลยค่ะค่ะเราจะถักเป็นลายเปลือกมะนาวนะคะโดยใช้ X กับ F นะคะถักสลับกันไปในแต่ละหลักนะคะหรือว่าคอทอกับพอ1คอนั่นเองนะคะโดยเริ่มจากแถวที่1นะคะเราจะข้ามไป1โซ่ก่อนนะคะข้ามไป1โซ่คือโซ่นี้ข้ามไปนะคะแล้วก็มาเริ่มหลักแรกในโซ่ที่2นะคะเราจะเริ่มต้นถักด้วยคอทอนะคะหรือ X นะคะแล้วก็มาสลับด้วยพอ1คอหรือถัก F นะคะพันหัวเข็ม1ครั้งค่ะในหลักถัดไปนะคะปลดทีละ2ห่วงค่ะแล้วก็ในหลักถัดไปก็จะเป็นคอทอหรือ X นะคะเราจะถักแบบนี้นะคะสลับกันนะคะจนจบแถวเลยค่ะต่อไปก็จะเป็นพอ1คอนะคะแล้วก็ X ค่ะพอ1คอ X ค่ะพ
พอหนึ่งคอค่ะถักจนจบหลักสุดท้ายเลยนะคะเราถักมาจนถึงหลักสุดท้ายแล้วนะคะของแถวที่1นะคะให้เพื่อนๆสังเกตนะคะว่าเราเริ่มต้นที่หลักแรกด้วยอะไรนะคะเราจะจบด้วยหลักสุดท้ายด้วยตัวนั้นนะคะอย่างแถวที่1นี้นะคะเราเริ่มต้นด้วยคอทอนะคะในหลักสุดท้ายเราจะจบด้วยคอทอนะคะก็ใส่คอทอไปเลยค่ะทีนี้นะคะในแถวถัดไปนะคะเราจะต้องขึ้นต้นด้วยพอ1คอนะคะเพราะว่าแถวที่1เราขึ้นต้นด้วยคอทอไปแล้วแถวที่2เราจะขึ้นต้นด้วยพอ1คอค่ะใช้โซ่2นะคะพลิกงานค่ะพันหัวเข็มจิ้มที่หลักแรกตรงนี้เลยนะคะตรงนี้ค่ะแล้วก็ปลดทีละ2ห่วงนะคะเป็นพอ1คอนะคะแล้วก็หลักถัดไปก็จะเป็นคอทอนะคะพอ1คอคอทอพอ1คอคอทอค่ะค่ะแล้วอยากให้เพื่อนๆสังเกตอีกนิดนึงนะคะว่าในแถวที่1ซึ่งเป็นแถวคี่นะคะเราจะขึ้นต้นด้วยคอทอในหลักแรกตลอดเลยนะคะแล้วแถวคู่นะคะจะขึ้นต้นด้วยพอ1คอตลอดนะคะเราจะได้ไม่สับสนนะคะเวลาเราไปต่อแถวในส่วนอื่นๆของตัวเสื้อนะคะแล้วก็ในแต่ละแถวขึ้นต้นด้วยตัวไหนก็ให้จบด้วยตัวนั้นนะคะจะได้ไม่งงนะคะแถวที่2นี้เริ่มต้นด้วยพอ1คอก็จะต้องจบด้วยพอ1คอในหลักสุดท้ายนะคะค่ะแถวที่2หลักสุดท้ายเราก็จะจบด้วยพอ1คอนะคะค่ะทีนี้เราจะขึ้นแถวที่3นะคะด้วยคอทอค่ะโซ่1นะคะคอทอในหลักแรกนะคะพอ1คอคอทอพอ1คอก็คอทอนะคะแล้วในแถวนี้นะคะเราก็จะจบหลักสุดท้ายนะคะด้วยคอทอนะคะเหมือนกันกับที่เราขึ้นต้นไว้ที่หลักแรกด้วยคอทอเหมือนกันค่ะทีนี้นะคะในแถวที่3นะคะเราจะถักต่อขึ้นไป15แถวนะคะโดยเราจะถักสลับกันแบบนี้นะคะคอทอแล้วก็พอ1คอเริ่มต้นในแต่ละแถวสลับกันไปแบบนี้นะคะค่ะขั้นตอนที่1เราก็ถักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะในส่วนของยอดของเต้าของเรานะคะจะอยู่ตรงด้านนี้นะคะตรงนี้ในไซส์ M นะคะเราจะถักไปทั้งหมดนะคะ15แถวนะคะหากเพื่อนๆถักไซส์ L หรือ XL นะคะก็ให้เพื่อนๆถักแถวเพิ่มขึ้นไปนะคะอีกได้เลยนะคะจะวัดนะคะขนาดแบบนี้ค่ะของไซส์ M นะคะก็จะด้านเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ3นิ้วคูณ3นิ้วแบบนี้นะคะถ้าไซส์ L ก็จะเป็น3นิ้วครึ่งคูณ3นิ้วครึ่งนะคะถ้าเป็นไซส์ XL นะคะก็จะเป็น4นิ้วนะคะคูณ4นิ้วค่ะขั้นตอนที่2นะคะเราจะมาถักในส่วนฐานของเต้ากันนะคะอันนี้คือแถวที่15ที่เราถักเอาไว้เสร็จแล้วนะคะในส่วนของฐานของเต้านะคะตรงแถวที่15นี้นะคะจะกลายมาเป็นส่วนฐานของเต้านะคะเราจะนับแถวที่15นี้เป็นแถวที่1นะคะ
แล้วก็ส่วนฐานของเต้าก็จะเป็นตัว V แบบนี้นะคะแล้วก็อีกด้านหนึ่งนะคะส่วนตรงมุมด้านนี้นะคะจะเป็นยอดของเต้าค่ะทีนี้ฐานของเต้านะคะเราถักแถวที่15มาได้ด้านหนึ่งแล้วนะคะเราจะถักแถวที่15ต่อมาอีกด้านหนึ่งคือตรงนี้นะคะเป็นส่วนฐานของเต้าค่ะเราถักหลักสุดท้ายของด้านแรกของแถวที่15หรือเราจะเรียกว่าเป็นแถวที่1ของฐานเต้านะคะมาถึงคอทอแล้วนะคะเพราะว่าเป็นแถวคี่นะคะก็จะลงท้ายด้วยหลักสุดท้ายด้วยคอทอนะคะต่อไปนะคะในมุมตรงนี้นะคะเราจะถัก3หลักลงไปนะคะเราจะต่อด้วยพอ1คอค่ะเป็นหลักที่2ของมุมนะคะแล้วก็คอทอค่ะแล้วเราก็จะมาถักอีกด้านหนึ่งของฐานเต้าเลยนะคะต่อด้วยพอ1คอค่ะในแถบด้านนี้นะคะเพื่อนๆอาจจะมองลายยากไปสักนิดนึงนะคะก็จะถักแบบนี้ในหลักถัดไปนะคะก็จะเป็นพอ1คอแล้วก็คอทอตรงนี้นะคะพอ1คอคอทอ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 หลักสุดท้ายจะจบลงด้วยคอทอนะคะหลักสุดท้ายของแถวที่1ของฐานเต้านะคะอยู่ตรงนี้นะคะจบด้วยคอทอค่ะก็จะได้งานแบบนี้นะคะอันนี้จะเป็นส่วนของแถวที่15ของส่วนยอดของเต้านะคะเราก็มาถักต่อไปเลยอีกด้านหนึ่งนะคะซึ่งตรงนี้ต่อไปเราจะเรียกว่าแถวที่1นะคะเป็นฐานของเต้าค่ะทีนี้แถวที่2ของฐานเต้านะคะก็โซ่2ค่ะเราก็จะมาพลิกงานด้วยนะคะเราก็จะมาเริ่มต้นด้วยพอ1คอค่ะที่หลักแรกเลยนะคะแล้วก็คอทอพอ1คอคอทอพอ1คอคอทอพอ1คอถักไปจนถึงมุมตรงนี้นะคะแล้วก็มาจบที่ตรงนี้เราถักมาจนถึงมุมแล้วนะคะถึงคอทอนะคะในหลักนี้นะคะต่อไปเราก็จะพอ1คอค่ะที่หลักถัดไปนะคะต่อไปก็คอทอนะคะทีนี้หลักมันมองยากสักหน่อยนะคะเราต้องลองพลิกดูจะอยู่ตรงนี้ค่ะนี่นะคะ
นี่นะคะคอทอพอหนึ่งคอแล้วก็คอทอพอหนึ่งคอไปจนจบแถวเลยค่ะจนถึงตรงนี้นะคะหลักสุดท้ายจะเป็นพอหนึ่งคอค่ะคอทอพอหนึ่งคอหลักสุดท้ายของแถวที่สองนะคะค่ะต่อไปแถวที่สามนะคะขึ้นโซ่หนึ่งค่ะแล้วก็ในหลักแรกเราจะทำคอทอนะคะแล้วก็พอหนึ่งคอคอทอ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 ค่ะถักไปจนผ่านมุมแล้วก็มาถึงจุดนี้เลยนะคะพอหนึ่งคอหลักสุดท้ายนะคะของแถวที่สามคอทอค่ะต่อไปนะคะโซ่สองทำแถวที่สี่นะคะพอหนึ่งคอคอทอพอหนึ่งคอคอทอพอหนึ่งคอค่ะแถวที่สี่นะคะจนถึงแถวที่19นะคะเราจะสลับนะคะคอทอกับพอหนึ่งคอในจุดเริ่มต้นของแต่ละแถวแบบนี้นะคะไปจนถึงแถวที่19เลยค่ะค่ะเราถักงานในชิ้นที่1เสร็จแล้วนะคะเป็นเต้าแรกนะคะซึ่งถ้าเราวัดนะคะจากในส่วนของฐานนะคะที่เราเริ่มถักนะคะจนมาถึงแถวที่19นะคะเราวัดได้ประมาณ3 นิ้วครึ่งนะคะตรงนี้นะคะซึ่งเพื่อนๆสามารถเพิ่มแถวตรงนี้ได้นะคะตามขนาดคัพที่เพื่อนๆต้องการนะคะไซส์ L หรือ XL นะคะเพิ่มได้เลยนะคะโดยวัดจากขนาดเต้าที่เพื่อนๆต้องการเลยนะคะทีนี้นะคะเราจะทำแบบนี้นะคะอีกชิ้นหนึ่งค่ะนะคะโดยการเริ่มจากขั้นตอนที่1ถึงขั้นตอนที่2เหมือนเดิมนะคะแต่ว่าชิ้นที่2นี้นะคะเราจะเพิ่มในส่วนของฐานนะคะตรงนี้ค่ะไปอีก1แถวนะคะเป็นแถวที่20ค่ะค่ะเมื่อเราถักเต้าในชิ้นที่2เรียบร้อยแล้วนะคะมาถึงแถวที่20แล้วนะคะก็จะมีขนาดใหญ่กว่าคัพในชิ้นแรกเล็กน้อยนะคะค่ะทีนี้จากนี้นะคะเราจะมาเชื่อมนะคะระหว่างคัพที่2กับคัพที่1ติดกันนะคะโดยดูจากตรงนี้นะคะ
รอยต่อตรงนี้นะคะ ตรงนี้เราจะสามารถใช้ด้านใดของชิ้นงานก็ได้นะคะ ค่ะ เราจะจัดให้เป็นแบบนี้ เอาด้านที่สังเกตได้นะคะ ที่เป็นรอยเริ่มต้นนะคะ วางแบบนี้นะคะ ทั้งสองข้างเลยค่ะ ให้อยู่ด้านซ้ายนะคะ แล้วก็ขวานะคะ ชิ้นที่สองจะอยู่เป็นด้านขวานะคะ ค่ะ เราจะเชื่อมนะคะแถวที่ 20 ของเต้าที่2นะคะไปยังเต้าที่1นะคะ เราจะเห็นว่าแถวที่ 20นะคะหลักสุดท้ายตรงนี้นะคะ เราจะจบด้วยพอ1คอนะคะตรงนี้นะคะหลักสุดท้ายเราปลดออกก่อนนะคะ เพื่อที่เราจะเชื่อมต่อเต้าที่2กับเต้าที่1ที่หลักสุดท้ายตรงนี้นะคะแล้วเราก็พันหัวเข็มค่ะพันหัวเข็มแล้วนะคะเราจิ้มไปที่หลักสุดท้ายของเต้าที่2ก่อนนะคะจากนั้นนะคะเรามาหยิบนะคะเต้าที่1นะคะตรงมุมตรงนี้นะคะมุมที่เราจะเชื่อมต่อตรงนี้หลักแรกนะคะเอาเข็มจิ้มไปนะคะเอาเข็มจิ้มไปที่หลักแรกนะคะแล้วก็พันหัวเข็มนะคะลอดผ่านเต้าที่1กับเต้าที่2ก่อนนะคะขึ้นมาแบบนี้เราก็จะเห็น3ห่วงนะคะที่อยู่บนเข็มนะคะและจากนั้นเราก็พันหัวเข็มปลดทีละ2ห่วงทำพอ1คอนะคะค่ะทีนี้เราก็จะได้แล้วนะคะที่เราเชื่อมต่อเต้าที่2กับเต้าที่1ติดกันแล้วนะคะจากนั้นนะคะเราถักแถวที่20นะคะต่อไปยังเต้าที่1จนจบแถวตรงนี้เลยนะคะเราเริ่มไว้ที่พอ1คอนะคะจากนั้นเราก็ต่อด้วยคอทอค่ะในหลักถัดไปของเต้าที่1เลยนะคะตรงนี้นะคะเป็นคอทอแล้วก็พอ1คอค่ะคอทอพอ1คอค่ะคอทอนะคะถักให้จบแถวเลยนะคะคอทอหลักสุดท้ายของแถวที่20นะคะก็จะเป็นพอ1คอค่ะค่ะมาถึงตรงนี้แล้วนะคะเราก็เสร็จในชิ้นส่วนของตัวเต้าแล้วนะคะเชื่อมต่อกันเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะคะก็จะเป็นการถักในส่วนของฐานที่อยู่ใต้ตัวเต้าตรงนี้นะคะในส่วนของขั้นตอนที่3ตรงนี้นะคะเราจะเริ่มเป็นแถวที่1นะคะนับเป็นแถวที่1เริ่มต้นด้วยคอทอนะคะโซ่1ค่ะพลิกงานกลับมาค่ะขึ้นต้นโซ่1แล้วนะคะหลักแรกก็เป็นคอทอค่ะพอ1คอคอทอพอ1คอ
คอทอพอหนึ่งคอคอทอพอหนึ่งคอคอทอพอหนึ่งคอค่ะเราจะถักแบบนี้นะคะสลับกันนะคะในแถวที่1นะคะยาวไปจนจดหลักสุดท้ายเลยค่ะคอทอพอหนึ่งคอหลักสุดท้ายของแถวที่1นะคะต้องจบด้วยคอทอนะคะก็คือหลักสุดท้ายก็คืออันนี้นะคะค่ะต่อไปจะขึ้นแถวที่2นะคะโซ่2ค่ะพันหัวเข็มนะคะทำพอหนึ่งคอนะคะสลับกับคอทอแถวที่2เราก็จะถักไปจนสุดแถวเลยเหมือนกันนะคะค่ะเราจะถักแถวที่1นะคะถึงแถวที่4นะคะยาวมาจนสุดส่วนหน้าของเต้าอีกข้างหนึ่งเลยนะคะแถวที่4นะคะที่หลักสุดท้ายจะจบด้วยพอ1คอนะคะต่อไปนะคะเราจะขึ้นแถวที่5ให้โซ่2ค่ะแล้วก็พลิกงานนะคะจากนั้นนะคะเราจะทำพอ1คอนะคะในหลักถัดไปนะคะหลักนี้ไม่ได้ทำนะคะมาทำหลักนี้นะคะ1ครั้งค่ะจากนั้นก็โซ่1ขั้นไว้นะคะแล้วก็ทำพอ1คอในหลักถัดไปนะคะจะเว้นไว้1หลักอันนี้คือเว้นนะคะหลักที่1แล้วก็มาจิ้มหลักที่2นะคะทำพอ1คอ2หลักค่ะแล้วก็โซ่1ค่ะพอ1คอนะคะเว้น1หลักนะคะมาจิ้มที่หลักที่2นะคะ2ครั้งโซ่1ค่ะเว้น1หลักนะคะจิ้มที่หลักที่2ทำพอ1คอ2หลักค่ะโซ่1ค่ะเราจะถักแบบนี้นะคะโซ่1พอ1คอ2ครั้งยาวไปนะคะจนสุดแถวของส่วนด้านหน้าตัวเสื้อเลยนะคะค่ะแถวที่5ก็มาถึงหลักสุดท้ายแล้วนะคะทีนี้แถวที่6นะคะเราจะขึ้นโซ่1ค่ะพลิกงานนะคะจากนั้นนะคะเราก็จะถักคอทอนะคะ
ทุกหลักเลยนะคะช่องโซ่ก็คอทอ1ค่ะแล้วก็หลักที่เป็นพอ1คอก็คอทอทุกหลักนะคะเราจะถักแบบนี้นะคะคอทอยาวไปนะคะจนจบแถวเลยค่ะหลักสุดท้ายจิ้มตรงมุมโซ่นะคะค่ะต่อไปนะคะจะเป็นแถวที่7นะคะ7 8 9 10อีก4แถวนี้นะคะเราจะถักเปลือกมะนาวนะคะแถวที่7นะคะโซ่1ค่ะแล้วก็พลิกงานนะคะเริ่มที่คอทอนะคะในหลักแรกนะคะแล้วก็พอ1คอค่ะคอทอพอ1คอคอทอพอ1คอคอทอค่ะแถวที่7เราก็ถักจนสุดปลายเหมือนกันนะคะจากนั้นนะคะเราก็จะมาขึ้นแถวที่8แถวที่9นะคะแล้วก็แถวที่10นะคะตรงนี้นะคะยาวออกไปนะคะจนสุดเหมือนกันนะคะแถวที่7เราเริ่มต้นด้วยคอทอนะคะแถวที่8เราเริ่มต้นด้วยพอ1คอแถวที่9คอทอแถวที่10เป็นพอ1คอในหลักแรกของแต่ละแถวนะคะจากนั้นนะคะเราจะมาต่อกันด้วยแถวที่11นะคะซึ่งเราจะทำเหมือนกับแถวที่5เลยนะคะเริ่มต้นด้วยโซ่2ค่ะพลิกงานนะคะแล้วก็พอ1คอค่ะทีนี้นะคะในหลักแรกนะคะให้มาจิ้มที่ตรงนี้นะคะหลักแรกนะคะให้มาจิ้มที่ตรงนี้นะคะโซ่1ขั้นไว้นะคะแล้วก็ทำพอ1คอนะคะโดยข้าม1หลักนะคะมาจิ้มที่หลักที่2ค่ะพอ1คอ2ครั้งนะคะโซ่1ขั้นค่ะพอ1คอนะคะข้ามหลักแรกไปมาจิ้มที่หลักที่2ค่ะโซ่1พอ1คอโซ่1ค่ะเราจะทำยาวไปนะคะจนจบแถวที่11ของชิ้นหน้าเลยค่ะค่ะเราต่อด้วยแถวที่12นะคะขึ้นต้นโซ่1นะคะแล้วก็พลิกงานนะคะแถวที่12ตรงนี้นะคะเราจะถักเหมือนกันกับแถวที่
6เลยนะคะคือทำคอทอไปตลอดแนวนะคะแถวที่12นะคะคอทอทุกหลักนะคะตลอดแนวเลยนะคะค่ะแล้วเมื่อเราทำแถวที่12ไปถึงจบแถวแล้วนะคะแถวที่13เราก็ขึ้นต้นโซ่1นะคะเหมือนกันนะคะแล้วก็ทำคอทอเหมือนกันกับแถวที่12เลยค่ะขั้นตอนที่4นะคะเราจะถักส่วนของด้านหลังตัวเสื้อกันนะคะโดยเราจะถักต่อจากด้านข้างตรงนี้เลยนะคะยาวมาถึงประมาณตรงนี้นะคะ44หลักค่ะเริ่มจากโซ่1ขึ้นไว้นะคะแล้วเราก็ทำคอทอนะคะทุกหลักเลยนะคะเริ่มที่หลักแรกหลักเป็นหลักเดียวกันกับที่เราจบแถวที่12ของตัวเสื้อด้านหน้านะคะคอทอทุกหลักนะคะตรงนี้แล้วก็มาตรงนี้ค่ะ2 3 4 5 6 7 8 9 10นี่นะคะ11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 41 42 43 44จะเหลือหลักที่เหลือนะคะจนถึงรอยปลายไหมนะคะ5หลักนะคะ1 2 3 4 5นะคะเริ่มต้นแถวที่1นะคะโซ่1แล้วก็ทำคอทอค่ะที่หลักแรกนะคะ
พอหนึ่งคอคอทอพอหนึ่งคอคอทอพอหนึ่งคอคอทอค่ะถักยาวนะคะให้จบแถวเลยค่ะคอทอพอหนึ่งคอในแถวที่1นะคะเราเริ่มต้นด้วยคอทอนะคะก็ต้องจบด้วยคอทอนะคะในหลักสุดท้ายนี้เราจะจิ้มตรงนี้ค่ะตรงมุมโซ่ที่เราขึ้น1ไว้นะคะเป็นคอทอค่ะจากนั้นนะคะต่อแถวที่2นะคะด้วย2โซ่ค่ะพอ1คอนะคะในหลักแรกของแถวที่2แล้วก็คอทอค่ะพอ1คอคอทอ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 พอ1คอค่ะเราจะถักยาวนะคะจนจบแถวที่2นะคะแล้วก็มาขึ้นแถวที่3นะคะเริ่มต้นที่หลักแรกคอทอแถวที่4เริ่มต้นที่หลักแรกพอ1คอสลับกันไปแบบนี้นะคะถักไปจนถึง32แถวถักขึ้นมานะคะจะเป็นชิ้นส่วนทางด้านหลังนะคะถักขึ้นมานะคะจะได้ความยาวนะคะ32แถวนะคะลายเปลือกมะนาวนะคะประมาณ6นิ้วนะคะเมื่อเราถักส่วนด้านหลังของชิ้นที่1มาได้32แถวแล้วนะคะต่อไปนะคะเราจะถักแถวที่33นะคะจะเป็นการถักรูนะคะสำหรับเอาไว้ใช้ร้อยโบสำหรับผูกคล้องกับชิ้นหลังชิ้นที่2นะคะเริ่มต้นนะคะเราจะถักขึ้นโซ่3นะคะ1 2 3พลิกงานค่ะจากนั้นนะคะเราจะนับเว้นไป3หลักนะคะหลักนี้หลักแรกตรงนี้นะคะเราจะไม่นับนะคะมานับนี่เป็นหลักที่1นะคะ1 2 3ค่ะแล้วก็มาจิ้มหลักที่4นะคะค่ะแล้วก็ทำคอทอนับไป5หลักนะคะ1 2 3 4 5โซ่3ค่ะเว้น3หลักนะคะ1 2 3มาจิ้มหลักที่4นะคะทำคอทอ5หลักค่ะ1 2 3 4 5โซ่3ค่ะเว้น3นะคะ1 2 3จิ้มหลักที่4คอทอ5ค่ะทำอย่างนี้นะคะจนสุดมุมเลยนะคะ
โซ่สามค่ะเราจะได้ห่วงทั้งหมดนะคะ6รูด้วยกันนะคะ1 2 3 4 5 6ค่ะจากนั้นนะคะแถวที่34นะคะเราขึ้นโซ่1ค่ะพลิกงานกลับมานะคะเราจะทำคอทอนะคะลงไปในห่วงนะคะ4 ครั้งค่ะ1 2 3 4แล้วก็คอทอลงไปที่5 หลักนะคะ1 2 3 4 5แล้วก็คอทอในห่วง4นะคะ1 2 3 4ค่ะทำจนสุดแนวเลยนะคะ1 2 3 4ค่ะแล้วก็โซ่1นะคะแล้วก็ตัดไหมเลยค่ะถึงตรงนี้นะคะเราเสร็จด้านหนึ่งแล้วนะคะทีนี้นะคะเราก็จะมาทำอีกด้านหนึ่งนะคะเหมือนกันเลยนะคะต่อไหมที่มุมนี้นะคะแล้วก็เริ่มทำนะคะในส่วนที่4และส่วนที่5เช่นเดียวกันกับด้านหลังชิ้นแรกที่เราทำเสร็จไปแล้วนะเมื่อเราถักชิ้นหลังนะคะแล้วก็รูร้อยสายโบเสร็จเรียบร้อยทั้งสองข้างแล้วนะคะทีนี้นะคะเพื่อนๆก็จะจบชิ้นหลังด้วย2ชิ้นตรงนี้ก็ได้นะคะแต่ว่าปูจะขอถักต่อไปอีกนิดนึงค่ะถักต่อเชื่อมจากตรงแถวที่32นะคะของชิ้นที่2นะคะตรงนี้นะคะถักเชื่อมติดมาอีกนะคะทำเปลือกมะนาวแล้วก็จะเอามาเชื่อมติดฝั่งนี้ทำให้เป็นตัวเสื้อติดกันเลยค่ะแล้วส่วนที่จะถักต่อมาตรงนี้นะคะจะมีความยาวนะคะกว้างนะคะประมาณ3 นิ้วนะคะค่ะเพื่อเวลาสวมใส่นะคะจะได้สะดวกขึ้นนะคะค่ะเราจะถักแผ่นเชื่อมนะคะติดกับชิ้นหลังทั้ง2ด้านนะคะถักต่อจากชิ้นที่แผ่นหลังชิ้นที่2ที่เราถักไว้เลยนะคะเริ่มต้นโดยการเลื่อนห่วงจากหลักนี้เลยนะคะลุยโซ่นะคะ1 2ตรงนี้นะคะเป็นหลักที่2นะคะหลักที่3จะเป็นตรงนี้นะคะเลื่อนห่วงลงมา3 ครั้ง3 หลักนะคะจากนั้นนะคะเราจะทำการถักต่อเลยนะคะจากแถวที่32เราจะถักต่อขึ้นมาจากแถวที่32ตรงนี้เป็นแถวที่33นะคะแถวที่33นะคะเราจะขึ้นโซ่1ก่อนนะคะหลังจากนั้นนะคะเราจะทำคอทอที่หลักแรกค่ะหลักแรกของเรานะคะจะอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็จิ้มเข็มผ่านมาแบบนี้นะคะโดยเราจะยึดนะคะตรงแกนนะคะของแถวที่32ตรงนี้นะคะเป็นแนวนะคะในการทำหลักนะคะขึ้นแถวที่33นะคะหลักแรกนะคะ
คอทอค่ะจิ้มลงไปที่มุมแรกสุดหลักแรกสุดตรงนี้นะคะแล้วก็แทงเข็มทะลุขึ้นมานะคะเกี่ยวไหมลอดห่วงขึ้นมานะคะทำคอทอที่1นะคะหลักที่2จะเป็นพอ1คอนะคะพอ1คอนะคะในหลักที่2จะดูจากตรงนี้นะคะนี่คือหลักที่2นะคะแล้วก็หลักถัดไปก็จะอยู่ตรงนี้ค่ะหลักถัดไปนะคะหลักถัดไปค่ะหลักถัดไปนะคะค่ะหลักถัดไปนี้นะคะเดี๋ยวเรามาต่อที่หลักที่2กันเลยนะคะเป็นพอ1คอค่ะค่ะจิ้มที่หลักถัดไปนะคะตรงนี้ค่ะเกี่ยวไหมขึ้นมานะคะปลดทีละ2ห่วงหลักถัดไปนะคะเราจะทำคอทอนะคะจะอยู่ตรงนี้นะคะค่ะหลักถัดไปพอ1คอค่ะนี้นะคะค่ะต่อไปเป็นคอทอนะคะจะอยู่ตรงนี้นี่นะคะแทงขึ้นมาค่ะต่อไปเป็นพอ1คอนะคะหลักถัดไปจะอยู่ตรงนี้นะคะต่อไปจะเป็นคอทอค่ะค่ะงานที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะสลับกันเป็นเปลือกมะนาวเหมือนกันนะคะเราก็จะถักแบบนี้นะคะจนจบแถวเลยนะคะเป็นแถวที่33พอ1ข้อคอทอพอ1คอคอทอหลักสุดท้ายนะคะค่ะเราก็ได้งานชิ้นที่เราต่อขึ้นมาด้านในนะคะจะเป็นแบบนี้นะคะนี่คือส่วนของด้านในนะคะแต่งานที่เป็นด้านนอกของตัวเสื้อจะเห็นเป็นแนวแบบนี้ในส่วนเชื่อมต่อชิ้นหลังทั้ง2ชิ้นนี้นะคะในแถวแรกเราจะเรียกว่าแถวที่1นะคะก็ได้นะคะหรือจะเรียกว่าแถวที่33ก็ได้นะคะแต่ว่าเรียกเป็นแถวที่1เลยแล้วกันนะคะจะได้ง่ายแล้วก็ไม่สับสนเนาะต่อไปเราจะถักแถวที่2นะคะโดยเริ่มต้นที่โซ่2ค่ะพลิกงานนะคะตรงนี้เราก็จะทำเปลือกมะนาวนะคะลายเปลือกมะนาวต่อไปนะคะแถวที่2เราจะขึ้นด้วยพอ1คอค่ะคอทอในหลักถัดไปนะคะแล้วก็พอ1คอ
คอทอสลับกันแบบนี้นะคะจนจบแถวค่ะค่ะเราจะถักส่วนของแผ่นเชื่อมนะคะชิ้นหลังทั้ง2ชิ้นตรงนี้นะคะถักยาวขึ้นไปนะคะประมาณ18แถวนะคะหรือประมาณ3นิ้วนะคะถักให้จบเลยนะคะจบแต่ละแถวเลยนะคะเมื่อเราถักแผ่นเชื่อมชิ้นหลัง2ชิ้นนะคะมาได้18แถวแล้วนะคะตรงนี้นะคะแล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะต้องการความยาวที่เท่าไหร่นะคะจะมากกว่า3นิ้วหรือน้อยกว่า3นิ้วก็ได้ค่ะตรงนี้ปูใช้ประมาณ3นิ้วนะคะก็จะเท่ากับ18แถวของลายเปลือกมะนาวนะคะ18แถวนะคะตรงนี้เพื่อนๆจะลองจับดูแล้วก็ยืดดูแบบนี้ค่ะลองเอามาประกบกันนะคะแล้วก็ลองยืดดูให้มันสุดๆแล้วก็วัดที่ตรงวัดกับรอบใต้อกของเรานะคะว่ามันแน่นไหมมันหลวมไหมได้ตรงต่อความต้องการของเราที่ความยาวกี่นิ้วเราก็เอาตามนั้นเลยนะคะเราจะกลับงานนะคะเอาด้านที่เป็นส่วนด้านนอกหูร้อยตรงนี้นะคะเข้ามาคว่ำไว้อย่างนี้นะคะแล้วก็อีกด้านหนึ่งนะคะจะอยู่แบบนี้งานในชิ้นที่1ชิ้นหลังของส่วนที่1ตรงนี้นะคะจะอยู่ด้านหน้าแล้วก็ในส่วนที่เรากำลังถักอยู่นี้นะคะจะอยู่ด้านบนนะคะค่ะวางแบบนี้วางแบบนี้นะคะใช้ฐานของแถวที่32ตรงนี้นะคะเป็นเกณฑ์นะคะในการทำลอหอนะคะค่ะยาวไปเรื่อยนะคะขึ้นต้นโซ่1ค่ะแล้วเราก็มาหยิบงานในส่วนที่1นะคะแล้วก็เอาเข็มจิ้มไปที่หลักแรกของแถวที่32นะคะคือแถวนี้นะคะหลักแรกจะอยู่ตรงนี้ค่ะของแถวที่32นะคะแล้วก็แทงเข็มขึ้นมาแบบนี้นะคะแล้วก็เอาเข็มไปจิ้มที่หลักแรกของงานชิ้นที่2นะคะที่เราขึ้นโซ่1ไว้เมื่อกี้นะคะนี่นะคะเราก็จะเห็นนะคะมี3หลักอยู่บนเข็มนะคะอันแรกเลยก็คือเป็นห่วงของงานชิ้นที่2นะคะอันนี้จะเป็นห่วงของงานชิ้นที่1ค่ะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นห่วงโซ่นะคะกลายเป็น3ห่วงอยู่บนเข็มนะคะเราก็พันหัวเข็มนะคะลอดทั้ง3ห่วงเลยค่ะหลักที่2เหมือนกันนะคะเราจะมาจิ้มที่งานชิ้นที่1ก่อนนะคะในหลักที่2อยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็ไปที่งานชิ้นที่2นะคะหลักที่2นะคะตรงนี้ค่ะพันหัวเข็มลอด3ห่วงเลยค่ะต่อไปหลักที่3นะคะจับที่งานชิ้นที่1ก่อนนะคะอยู่ตรงนี้นะคะแถวเราจะใช้หลักของแถวที่32ทั้งหมดนะคะแล้วเราก็ไปที่งานชิ้นที่2ค่ะหลักถัดมานะคะแบบนี้นะคะค่ะพันหัวเข็มลอดผ่าน3ห่วงนะคะหลักถัดไปค่ะงานชิ้นที่1ก่อนนะคะที่อยู่ด้านหน้านี้นะคะหลักถัดไปของชิ้นที่1ค่ะนี่นะคะ
แล้วก็ไปที่หลักถัดไปของชิ้นที่2นะคะแบบนี้นะคะพันหัวเข็มลอด3ห่วงทั้งหมดเลยค่ะหลักถัดไปค่ะของชิ้นที่1ค่ะอยู่ตรงนี้นะคะค่ะแล้วไปชิ้นที่2ค่ะค่ะลอด3ห่วงค่ะถัดไปนะคะชิ้นที่1ก่อนนะคะหลักถัดไปของชิ้นที่1นะคะคือตรงนี้นะคะแล้วก็หลักถัดไปของชิ้นที่2ค่ะลอด3ห่วงค่ะหลักถัดไปค่ะชิ้นที่1นะคะอย่าลืมนะคะเราจะจิ้มในหลักของแถวที่32นะคะถัดไปก็คือตรงนี้นะคะค่ะแล้วก็ชิ้นที่2ค่ะลอด3ห่วงค่ะเราทำอย่างนี้ไปจนจบแถวเลยนะคะค่ะลักษณะจะเป็นแบบนี้ค่ะจะเป็นลายโซ่แบบนี้นะคะส่วนงานด้านในนะคะเป็นแบบนี้ค่ะสุดท้ายเราก็โซ่1เลยนะคะงานที่อยู่ด้านในนะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะส่วนด้านนอกนะคะที่จะเป็นส่วนของจุดร้อยสายด้านหลังจะเป็นแบบนี้ค่ะ